เจ๊หนึ่งไม่เกียงไหนก็ต้องเหยียบขาดปล่อยไปเลย เหยียบ แดนเจ๊สองก็ได้ เดี๋ยวอย่าไปห้ามแสง แซงมาได้มันตั้งโค้งได้ห้ามแซงระวังไก่ป่าแถวนี้แถวนี้ไก่ป่าหลายป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่เลย มีกันบ้านกันสิได้เรา มีหอดสัตว์มีหอดสร้างคนวะ เกียร์เป็นดีน้ำตกตาน้ น้ำตุกตาปูมีตาตะ อันนี้มันทั้งยางไปทั้งบนหรือวะ ำโมแม่มันอันนี้มันดินน้ำตกน้อย เออ มีน้ำ อันไหนอะตาตูนอันนี้คือตัวอย่างเลยสิ อืมขึ้นได้แล้ว กีฬา ก็ยัง กีฬาหอดแล้วลูกหอดน้ำตกแล้วลูกไม่ดิ กำลังตื่นกำลังบวกพลังอยู่ ไม่รู้ว่าจะได้มา ไม่ได้เอาผ้ามาประหยัดเลย นี่น้ำเดิมทางน้ำตกนี่เขานั่งในน้ำตกอยู่นี่ อั ก็ น นี่ นี้น้ำตก อันนี้หาเงินหนึ่งกรณีที่เขาไม่อยากไปไกล เขาก็มาเรื่อยๆเลย น้ำตกไงมันอยู่ไหน ร้านจอดรถ อันนี้เขาเป็นพิจารณา อันนี้มันน้ำตกหน่อยเด้มันจะมีงานไงอีกเด้น้ำตกตาดต้นมันไปอีก700 เมตร เออ แต่ว่าเขาต้องจอดรถใส่วะไม่ใช่ มันต้องจอดนี่เองแล้วก็ต้องย่างไปบอก แม่น กีฬาหอดเลยลูกไหม